ตอนนี้เราถึงหน้างานแล้วนะคะทุกคนหมองเทเดี๋ยวเข้ามาเบิงว่าขั้นไอสติดเนี่ยแต่ว่าขั้นแหลกไปในเทแล้วเขาไม่ได้ติดจะถอยหลังมาเด้อเราพาไปดูปิ้วอยู่โอ้โหหนูว่าสิบีบใส่ได้ตรงนี้รถไถแล้วเนี่ยดูเรื่องเลยแล้วนี่รถเสียวุฒจ้าลักกี้มันจะเรียนได้แนวนี้เรียนมาได้แนวนี้โอ้ยถ้ามาสิเรียนได้แล้วแนวนี้ดีกินเขาเราไม่รู้ค่ะด้วยกันนั่นกินข้าวหนารถใส่ดินน้ำเขาหรอเดี๋ยวไปจอดทางเขาหรอบอกนั่งเอาบอกรู้เรื่องเลยไม่อย่างนั้นไม่โอ้มันบวมเลยนี่คนน่ะขั้นแรกแหกมันยิ้มมาไหนแม่ยิ้มมานี่ไงมันบ่ขึ้นเด้มันขับมาได้มันมาจีดีดวุ้นมันจีดีดเจ้าแล้วนั่นบ่ขึ้นมาแล้วลองดำลองไอ้ลองดำถามเบิ้งพี่เด่นล็อกกี่เลยเจ้าวันใส่เกียร์หนึ่งเรายกดำเรื่อยๆได้ไหมใส่เกียร์หนึ่งไปเลยนี่ล่ะผู้ใดเป็นขั้นแรกโยกมันแล้วเมียมันจะขึ้นอยู่ได้แต่มันแล้วเมียล้อแดงเลยนะเจ้าของรถล้อแดงเลยดิใส่หัวยางแต่งเลยดิบ่เมื่อยตัดกล้องใหม่กับบ่แห้งแล้วนะนี่ยังอยู่พวกนี้สามารถปราบได้ไว้สิบเลยแล้วเข้าขับมาเดี๋ยว
ครับ ไปไหมไปอยู่ เกียรติคุยไปจังไรรอบบาท ขั้นนี้ติดขั้นอื่นมาต้องห่วงแม่นบ่ เขาคันเด็กๆมันมาตีน้ำมูดีแต่ว่าพวกกันนิ่มๆเนาะไม่ได้เสียงแหล่ตายว่าคือกันป่าดิเนี่ย โอ้ย เจ้าไอ้วอนเจ้าได้เฮ็ดดังไอ้ข่อยไม่เด้อได้นู่นเดี๋ยวเบิ่งได้นี่มองด้วยกันนะนี่ ครับดีมากเนี่ยที่เด็ดหลายนี่นี่ง่ายเนี่ย โอ้ย ไอ้เนี่ยคน ไม่อะเนี่ยเอาเป็นก้อนนะไอ้วุฒเอาเป็นก้อนใส่ เฮ้ยโอ้โห เรามาดูรอย ว่าเรากี้เขาเล่นกันแล้วเรากี้ไป เอ้ยล็อกกี้นะวะ ว่าเรากี้ไปขาด ว้าวมาล็อกกี้นี่ดินออกมาเบิด โอ้โหศูนย์เนี่ย เออศูนย์นั่นแล้วมา แค่ยังไม่ดูดู เมื่อแล้วตัดงานใหม่ก็พอแห้งแล้วมาพื้นรถอีกเออ เรากี้ไปขาดที่ซื้อไหนนี่เผ่าอ่ะว่าเรากี้ไปขาดที่ซื้อไหนเผ่ามันแหนมยูนี่ไปตามมันได้เรียนรอบเลย ขั้นต่อไป แรงจัด